ออกแถลงการณ์นะคะเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรทั้งเรื่องของการยึดทรัพย์สินแล้วก็ห้ามเดินทางเข้าภายในประเทศจีนโดยกระทรวงการต่างประเทศจีนมีการระบุว่าไมค์กาลเนอร์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเป็นคนล่าสุดนะคะที่ถูกทางการจีนนั้นประกาศเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรเนื่องจากว่าตัวของไมค์กาลเนอร์มีการตอบโต้เรื่องของคำพูดและก็การกระทำที่เข้าข่ายการแทรกแซงกิจการภายในของจีนตัวของไมค์กาลเนอร์ก่อนหน้านี้เขาเป็นสมาชิกพรรครีพับลิกันแล้วก็เป็นหนึ่งในนักการเมืองสหรัฐที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ทางการจีนอย่างดุเดือดมีการประกาศจุดยืนนะคะในการหนุนหลังไต้หวันอย่างเต็มที่อย่างที่ผ่านมาก็เพิ่งเดินทางไปที่ไต้หวันไปพบกับอดีตผู้นำไต้หวันอย่างไช่อิงเหวินและตัวเขาเองเคยประกาศบอกด้วยว่าการที่เขามาไต้หวันเพื่อต้องการแสดงให้เห็นว่านักการเมืองของสหรัฐมีการสนับสนุนไต้หวันแล้วก็มีการยกย่องไช่อิงเหวินนั้นเป็นผู้นำภายในโลกเสรีแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเรื่องของคำสั่งมาตรการคว่ำบาตรของรัฐบาลของจีนมองว่านี่เป็นเรื่องของการต่อต้านเรื่องของสิทธิเสรีภาพแล้วก็เป็นการปิดกั้นเสียงของนักสู้เพื่อเสรีภาพขณะเดียวกันนะคะทางด้านของสถาบันฮัตสันซึ่งเป็นสถาบันที่ตัวของไมค์กาลเนอร์เป็นสมาชิกอยู่ออกมาประกาศว่าณวันนี้เองตัวของไมค์นั้นไม่มีทรัพย์สินใดๆในจีนที่อาจจะถูกยึดได้ตามที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกแถลงการณ์ค่ะครับในขณะที่ทางด้านหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนก็บอกว่าไต้หวันคือแกนกลางของแกนกลางความสำคัญสำหรับจีนและกิจกรรมแบ่งแยกดินแดนที่ยังคงเกิดขึ้นเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดซึ่งส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบหวังอี้กล่าวถึงประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อผู้นำคนใหม่ของไต้หวันซึ่งเพิ่งรับตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบอกว่าเป็นบุคคลที่ทรยศชาติและบรรพบุรุษการกระทำเช่นนี้ถือได้ว่าน่าอัปยศอดสูและเสื่อมเสียเกียรติอย่างยิ่งพร้อมทั้งย้ำว่าไม่มีสิ่งใดสามารถขัดขวางความพยายามรวมชาติอย่างสันติและการนำไต้หวันกลับคืนสู่มาตุภูมิและหวังอี้นั้นบอกว่าการเลือกตั้งทั่วไปของไต้หวันเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับขณะเดียวกันนั้นกระทรวงการต่างประเทศจีนออกแถลงการว่าได้มีการประท้วงอย่างเป็นทางการไปยังสหรัฐกรณีที่แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนั้นแสดงความยินดีกับไล่ชิงเต๋อรัฐบาลจีนถือว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นกำลังละเมิดหลักการจีนเดียวอย่างร้ายแรงด้วยการสื่อสารที่ผิดพลาดและบิดเบือนไปยังกองกำลังแบ่งแยกดินแดนสหรัฐนั้นยุติความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการแล้วหันมารับรองรัฐบาลจีนตามหลักการจีนเดียวเมื่อปี 2522 แต่จนถึงปัจจุบันรัฐบาลสหรัฐนั้นถือเป็นผู้สนับสนุนด้านอาวุธและเศรษฐกิจรายใหญ่ที่สุดของไต้หวันทั้งนี้ไล่ชิงเต๋อกล่าวในช่วงหนึ่งของการแถลงสุนทรพจน์รับตำแหน่งเรียกร้องจีนยุติการข่มขู่คุกคามทั้งทางการเมืองและการทหารต่อไต้หวันพร้อมทั้งขอให้รัฐบาลจีนนั้นเคารพการตัดสินใจของชาวไต้หวันและยืนยันการรักษาสันติภาพข้ามช่องแคบครับขณะเดียวกันนะคะไปดูเรื่องของความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างอาร์เจนตินากับสเปนนะคะนับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่ผู้นำอาร์เจนตินาเดินทางไปที่สเปนแล้วก็บางช่วงบางตอนในงานประชุมของพรรควอล์กซึ่งเป็นพรรคการเมืองขวาจัดของสเปนผู้นำของอาร์เจนตินาไปกล่าวบอกว่าวันนี้การเมืองเป็นการเมืองแบบสังคมนิยมแบบไร้ประโยชน์เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าจะสามารถสร้างชาติแล้วก็สังคมแบบใดทำได้เพียงขึ้นสู่อำนาจแล้วก็ละเมิดอำนาจนั้นและยังไปพูดถึงเรื่องของกรณีนะคะที่ทางด้านของภรรยาของผู้นำสเปนกำลังตกเป็นเป้าหมายของการสอบสวนการทุจริตบอกว่าเขารับไม่ได้ว่าการเมืองของสเปนนั้นมีภรรยาที่คอร์รัปชันแต่กลับใช้เวลาไตร่ตรองนานถึง5 วันและออกมาบอกสังคมว่ายังคงอยู่ตำแหน่งต่อประเด็นเรื่องนี้ทำให้เกิดความตึงเครียดค่ะระหว่างอาร์เจนตินากับสเปนก็ทำให้โคเซมานูเอลอัลเบเรสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสเปนออกแถลงการทันทีแล้วก็มีการเรียกเอกอัครราชทูตของสเปนกับทางด้านของอาร์เจนตินานะคะมีการพูดคุยกันแล้วมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องของการแทรกแซงทางการเมืองใช้คำพูดที่อาจจะมีการก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศด้วยค่ะครับก็ผู้นำอาร์เจนตินาคนนี้คุณผู้ชมก็ทราบตั้งแต่ได้รับการเลือกตั้งแล้วนะครับคือการพูดจาโผงผางแล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนอาร์เจนตินาโดยเฉพาะจะบอกว่าเลิกใช้เงินอาร์เจนตินาแล้วไปใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้นำอาร์เจนตินาคนนี้แล้วก็ล่าสุดนี่แหละครับไปวิพากษ์วิจารณ์การบริหารงานของสเปนจนทำให้สเปนนั้นไม่พอใจแล้วก็ไปกล่าวหาภริยาของผู้นำสเปนด้วยนะครับว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับในขณะที่สมาชิกรัฐสภาเวียดนามนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีมติเป็นเอกฉันท์ในการโหวตเลือกทางด้านพลตำรวจเอกโตเลิมนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะซึ่งปัจจุบันอายุ 66 ปีขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของเวียดนามหลังการลงคะแนนเสียงลับที่นักวิเคราะห์บอกว่าเป็นก้าวสำคัญสำหรับในการเข้าสู่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์นะครับของโตเลิมซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของเวียดนามโตเลิมนั้นกล่าวสุนทรพจน์แรกที่ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีว่าตนมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับการทุจริตและก็ปรากฏการณ์เชิงลบ
การโหวตเลือกตัวเลิมเป็นประธานาธิบดีเวียดนามมีขึ้นหลังจากเขาได้รับการเสนอชื่อจากพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็ยังมีขึ้นหลังจากที่รัฐสภาเวียดนามได้โหวตเลือกทางด้านเจินทันมานขึ้นเป็นประธานรัฐสภาคนใหม่ไปเมื่อต้นสัปดาห์ซึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นอาจนำไปสู่การยุติความวุ่นวายทางการเมืองที่ครอบงำเวียดนามมากว่า2 เดือนลงได้ชั่วคราวหลังจากที่ผู้นำ3 คนใน5เนี่ยนะครับของเวียดนามได้ลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากกระทำผิดที่ไม่มีการระบุรายละเอียดไปก่อนหน้านี้ท่ามกลางการกวาดล้างการทุจริตของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามภายใต้การนำของเหวียนฟูจองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์นักวิเคราะห์บอกว่าตัวเลิมนั้นเป็นรองหัวหน้าคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตได้ใช้อาวุธในการสอบสวนเพื่อโค่นล้มคู่แข่งทางการเมืองของเขาโดยตัวเลิมนั้นพังงาดขึ้นเป็นประธานาธิบดีหลังจากที่หวอวันเทืองลาออกจากตำแหน่งไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนื่องจากปัญหาการทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบครับจากกรณีนะคะที่เที่ยวบิน SQ321 ในเครื่องบินโบอิงของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะที่เกิดประสบเหตุตกหลุมอากาศอย่างรุนแรงเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิได้อย่างปลอดภัยล่าสุดนี้นะคะทางด้านของผู้นำสิงคโปร์นายกรัฐมนตรีลอเรนซ์วองส์ก็มีการโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงความยินดีต่อผู้โดยสารนะคะทั้ง131 คนแล้วก็ลูกเรือ12 คนจากเที่ยวบิน SQ321ที่เดินทางกลับสิงคโปร์โดยสวัสดิภาพแล้วมีการขอบคุณหน่วยงานของไทยทั้งเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของการรักษาพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ให้ความดูแลเป็นอย่างดีแก่ผู้โดยสารตลอดจนลูกเรือที่รับผลกระทบขณะเดียวกันค่ะลอเรนซ์วองก็มีการแสดงความเสียใจนะคะไปยังครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตส่งกำลังใจให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บให้ทุกคนได้มีอาการดีเร็ววันขณะเดียวกันนะก็มีการสั่งการให้กระทรวงกลาโหมสิงคโปร์เป็นผู้นำในการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดด้วยค่ะพูดกันถึงเรื่องของสายการบินนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นปรากฏว่าเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมีการรายงานข่าวว่าเที่ยวบินโดยสาร EK508 ของสายการบินเอมิเรตส์บรรทุกผู้โดยสารพร้อมลูกเรือร่วมกว่า300ชีวิตนะครับสามารถลงจอดที่สนามบินมุมไบประเทศอินเดียได้อย่างปลอดภัยในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากเครื่องบินนั้นได้ชนเข้ากับฝูงนกกระเรียนนะครับก่อนที่เครื่องบินนั้นกำลังจะร่อนลงที่สนามบินดังกล่าวหลังเดินทางมาจากเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เครื่องบินเนี่ยได้รับความเสียหายขณะที่มีนกกระเรียนนั้นร่วงตายอย่างน้อย39 ตัวนะครับผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวว่าเครื่องบินโดยสารเที่ยวบิน EK508 ของสายการบินเอมิเรตส์เป็นเครื่องบินโบอิ้ง777นะครับได้ชนกับฝูงนกกระเรียนที่ระดับความสูง 1,000 ฟุตนะครับจากพื้นดินส่งผลให้มีนกกระเรียนร่วงตายอย่างน้อย39 ตัวโฆษกของสายการบินเอมิเรตส์กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ายืนยันได้ว่าเที่ยวบินดังกล่าวนั้นเนี่ยครับจากดูไบไปยังเมืองมุมไบเมื่อวันที่20 พฤษภาคมมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ปะทะฝูงนกกระเรียนขณะลงจอดเครื่องบินลงจอดโดยปลอดภัยและผู้โดยสารพร้อมลูกเรือทั้งหมดได้ลงกลาจากเครื่องโดยไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่สูญเสียนกกระเรียนจำนวนมากและสายการบินเอมิเรตส์กำลังร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ